secret ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง crazy alright you wanna call me baby แต่ยังไม่เข้าใจถึง power of lady be yourself bitch we are blacklist secret มันเกิดอะไรขึ้นคะตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะนี่แหละแม่ครัวโถอยู่นี่คนสวยเข้าครัวงานบุญงานบวชมากวันเนี้ยทีหลังขยายครัวนะคุณพี่ไปเปิด Airbnb ห้องไปทำกับข้าวคนไข่มาประมาณครึ่งชั่วโมงมึงเขินหรือมึงอะไรคนอยู่นั่นแหละเพื่อนแม่อะไรก็เลยเพื่อนก็ขัดนานเชียกูเลยโอ้ยเนี่ยของแท้ต้มยำกุ้งน้ำข้นที่ใฝ่ฝันหาเฮ้ยเจียวไข่สมใจหวังแล้วหลังจากคนมา1 ชั่วโมงวันทามาริอาเปียกด้วยพระศรัทธาใช่ขอบคุณที่ทำให้เรามีข้าวกินในทุกๆมื้อต้มยำมูนมากเลยกินซูก้าจะมากินข้าวกาแฟให้เอารองเท้าเข้ากล่องทำตามคำสั่งเขาแหละวิกล่องดีเนาะล็อกดีแข็งแรงนะคะประกอบง่ายมากประกอบง่ายด้วยตัวบอกแล้วมันก็จะทำให้รองเท้าเราแบบเป็นระเบียบมากขึ้นสวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่โรงแรมโฮเทลวันนะคะวันนี้เรา2 คนมาถ่ายงานกันเปิดโรงแรมถ่ายงานเพราะว่าเป็นคนเก๋เปลี่ยนที่นอนวันนี้นอนนี่ด้วยคืนหนึ่งใช่เพราะว่าอะไรที่ห้องถ่ายกันไม่ได้แล้วก็หลายๆคนอยากเห็นเบื้องหลังการทำงานเราอีกจากวอล์กที่แล้วก็เดี๋ยวเราจะแบบเก็บให้ดูตอนนี้ก็เราจะเริ่มถ่ายงานจากกล้องของเราก็คือพร้อมแล้วนางแบบก็คือพร้อมแล้วพร้อมแต่ว่ากูเห็นไม่สะบัดหัวเลยเนี่ยใครที่บอกว่าเราหุ่นดีไม่จริงดูเสบียงซะก่อนนี่คือเสบียงทั้งหมดนะคะนางแบบเอนางแบบอุ้ยแล้วหนูเร็วกว่าเขาพี่ขอจังหวะปกตินี่ลงเล่นน้ำกันเหรอนางแบบอยู่ไม่ได้เพราะนางแบบลื่นทางเราก็เลยต้องให้นางแบบยันตีนเราอาบน้ำจริงจังแล้วงงอาบน้ำช้างเหรอแต่ว่าควานช้างอ่ะน่ารักมากสวยมากเลยEnjoy the night, baby, take a ride. I just wanna die with you, baby, you and I can have a good time. Tell me what you like. Ooh, I'm looking for somebody I can call. Looking for the only one that I can give my all to. Wanna do that with me and you.อาหารเช้ามาเสิร์ฟที่ห้องพักจ้ะนับไปเลยทุกครึ่งชั่วโมงอาหารเย็นก่อน พูดใส่เลยอ่ะมินกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดประมาณ1 อาทิตย์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพพอดีวันที่19ค่ะตุลาคมเป็นวันเกิดของเพื่อนสาวในกลุ่มเราก็คือเพื่อนนุ้ยนั่นเองแล้วก็นุ้ยคือไม่มีไอเดียอะไรเลยเกี่ยวกับงานวันเกิดของตัวเองนะคะนี่ก็เลยช่วยแพลนงานวันเกิดให้นุ้ยซึ่งนี่เป็นคนชอบแบบออร์แกไนซ์จัดแจงงานปาร์ตี้มากคือชอบทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยสนุกแล้วก็แฮปปี้ที่จะทำตรงนี้ให้เพื่อนตอนนี้นิงก็ออกแบบการ์ดวันเกิดให้นุ้ยซึ่งนุ้ยเขาเป็นคนชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวใช่ไหมเราก็เลยจัด
ธีมงานเป็นธีมแบบใส่เชิ้ตขาวกันนะคะก็ผู้ชายก็ใส่เชิ้ตขาวไปแล้วก็ผู้หญิงอาจจะเป็นเชิ้ตขาวแล้วก็ใส่บราแบบเซ็กซี่บอกแวมๆข้างในอะไรเงี้ยแล้วชื่อ Instagram เขาก็คือชื่อ It's Her X Her World เราก็เปลี่ยนเป็นแบบคอนเซ็ปต์ว่า It's Her X Her BD อะไรเงี้ยก็คือ It's Her X Her Birthday นั่นเองนะคะก็ตอนนี้กำลังออกแบบการ์ดเนาะเพื่อให้นุ้ยเอาไปแบบเชิญเพื่อนๆคนอื่นๆค่ะแล้วก็เราแพลนว่าจะจัดงานวันเกิดกันที่ Airbnb นะคะเพื่อที่จะได้หาห้องที่มันค่อนข้างกว้างๆแล้วก็บรรจุเพื่อนเราได้แบบ10กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบไปจัดที่ห้องพักส่วนตัวของตัวเองก็คงน่าจะรับรองเพื่อนไม่ไหวนะคะแล้วก็เหนื่อยเก็บกวาดด้วยแล้วก็เลยจอง Airbnb ดีที่สุดเลยอันนี้นินมองหาโลเคชั่นทองหล่อหรือเอกมัยอะไรพวกเนี้ยจะได้แบบใกล้ๆพวกเราเพราะว่าพวกเราอยู่โซนนี้กันนะคะการ์ดเชิญเสร็จแล้วนะคะพร้อมแชร์ให้เพื่อนๆฮัลโหลฝากช่องนัสริอันด้วยนะคะยังกูยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยมึงเริ่มเลยเหรอฝากร้านเก่งทำไมหน้าแน่นอย่างนั้นเมื่อเช้าถ่ายงานอะไรเฮ้ยหน้าธรรมชาติคิดมากป้าหรอคนตาจากร้านไหนเอางี้ก่อนเอ็นวิชัวทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนสาวในกลุ่มเราก็คือนีรานุ้ยนะคะเราก็เลยจะไปรวมตัวกันไม่ได้รวมตัวกันมาประมาณแบบเกือบเดือนแล้วอะที่แบบปาร์ตี้กันจริงๆสักพักอะค่ะมันจะกลายเป็น2 ปีครั้งนะคะก็งงมากเราก็ไม่ใช่เจ้าของวันเกิดคนข้างๆก็ไม่ใช่เจ้าของวันเกิดแต่ว่าไปถึงงานก่อนค่ะเป็นสายออร์แกไนเซอร์เพราะว่าคุณเนิร์ดเขาขึ้นโชว์วันนี้ปอเตอร์แม่งจริงจังมากเลยมึงภูมิใจมากเปิดจาก Spotify คุณเนิร์ดเป็นดีเจค่ะวันนี้แล้วก็พี่นินรับบทเป็นออร์แกไนซ์สาวนะคะเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันอีกทีนึงชุดได้นะชุดเหมือนนะมึงเนี่ยเหมือนมีป้ายห้อยด้วยเราก็มาถึงโรงแรมแล้วซึ่งแบบห้องน่าประทับใจมากเป็นแบบเพนท์เฮาส์นะคะอยู่ชั้นบนสุดของโรงแรมเลยแล้วก็นินจ่ายห้องพักนี้มาในราคา 3,000 นิดๆซึ่งถ้าหารกันกับเพื่อนก็คือถูกมากมีตั้ง3ห้องนอนได้8คนประมาณนั้นอ่ะบาร์คอนี่ก็กว้างมากห้องก็น่านอนมากแถมห้องน้ำที่นี่อลังการมากมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีต้นไม้ด้วยเลิศตอนนี้ก็คือยังไม่มีใครมานะคะเป็นเวลา5 โมงตรงนินก็จะใช้เวลานี้ในการแต่งหน้าก่อนเพราะว่าสภาพหน้าเบาไวแล้วแต่งเสร็จแล้วเหลือทาลิปสติกแต่ว่าอาหารมาก่อนก็เลยจะกินข้าวก่อนนะคะทุกคนบนช้อนได้สนับสนุนดีเจไม่อยู่บูธเราได้ไหมอ่ะไม่ได้เลยอ่ะใครจ้างเอนเตอร์เทนมาHappy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เวลาที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวโอ้กลิ่นทะลุมาใจเย็นไม่ใช่ทีละแก้วค่ะใช่มาสิ Happy birthday Queen โรจินโอ้ยไอ้ขวดไม่ได้เร็วๆโดนเองมอร์
morning ทุกคนและคนตื่นเช้าก็ยังคงเป็นเรา2 คนอยู่ ถูกต้องค่ะออร์แกไนซ์ที่ตรงต่อเวลามึงเราเลิกเป็นออร์แกไนซ์แล้ววันนี้เราเป็นป้าแม่บ้านรู้ยังเห็นสภาพข้างหลังหรือยังเราต้องเก็บถ้าป้าแม่บ้านมาเห็นตัวจริงจะต้องสาบเราแน่ๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางเราจะทำการช่วยเคลียร์เล็กน้อย